สวัสดีนะครับผมชื่ออมริตนะครับมาจากไทยฟินเทคเป็น Secretary General นะฮะวันนี้เรามีปีเตอร์เทนะ Chief Digital Officer จาก Income Insurance Limited นะฮะโทมัสโฮลับนะฮะแล้วก็แอนดี้แอนนะฮะก็ขอให้ทุกคนนะฮะที่มาเนี่ยยินดีต้อนรับสู่ประเทศไทยนะฮะโอเควันนี้เนี่ยเราจะคุยกันเรื่องแนวคิดนะของการลดพูดถึงโอกาสนะฮะในการทำประกันสำหรับทุกคนบริหารเทคโนโลยีนะฮะเพื่อที่จะลดช่องว่างแล้วก็ขยายตลาดนะใช้เทคโนโลยีแล้วก็ขยายนะฮะการทำงานให้มากที่สุดบทบาทของการทำภาคีการทำพาร์ทเนอร์ต่างๆแล้วก็ทำให้เราเนี่ยเข้าถึงลูกค้าได้หลากหลายนะคืออยากได้ข้อคิดจากทุกท่านนะฮะว่าบริษัทบริการเนี่ยที่ทำงานจะทำยังไงนะในการนำเทคโนโลยีมาขยายนะคะแล้วก็ลดช่องว่างให้ได้มากที่สุดพยายามจะโฟกัสเรื่องของกลยุทธ์สำหรับ Insurance for All นะคะประกันสำหรับทุกคนเลยผมขออนุญาตเริ่มจากคุณทุกคนเลยทั้งสองท่านนะฮะเดี๋ยวเราจะมีคำถามย่อยๆอีกนะฮะคือคนบอกว่าประกันเนี่ยมันสำหรับคนรวยนะแล้วประกันสำหรับทุกคนน่ะมันเป็นไปได้ไหมนะในธุรกิจวันนี้แล้วคุณเห็นยังไงนะว่าบริบทของการที่เราไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังเนี่ยนะฮะจะจัดการยังไงได้แล้วมันเป็นไปได้ไหมในตอนนี้ครับสวัสดีฮะคือผมคิดว่ามันก็เป็นสิ่งที่เราสังเกตมาแล้วนะว่ามันก็ใช่แหละการประกันเนี่ยมันสำหรับคนมีสตางค์นะฮะแต่จริงๆแล้วตอนนี้เราพยายามจะเป็นให้มันเป็นอย่างนั้นสำหรับทุกคนนะฮะและโดยพื้นฐานเนี่ยมันก็จริงนะคะสำหรับบางครั้งคือคนก็อาจจะมองอย่างนั้นได้นะแต่พูดถึงว่าในเรื่องโครงสร้างทางเศรษฐกิจอะไรแบบเนี้ยกับบางผู้คนเนี่ยเขารู้สึกเขาแพงไปซื้อไม่ได้นะฮะคือ by design เนี่ยมันกลายเป็นของที่คนมีสตางค์ถึงจะซื้อได้นะสำหรับคนขายประกันเนี่ยมันท้าทายนะคะจะทำยังไงคนที่ไม่เคยซื้อเนี่ยมาซื้อประกันนะพอสุดท้ายแล้วเนี่ยต้องทำให้มันยั่งยืนด้วยนะฮะในการซื้อเนาะในระยะยาวแล้วก็ในระยะยาวเนี่ยเราต้องใช้เทคโนโลยีเนาะอันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่มันเป็นไปได้นะคะที่คนจะเข้ามาซื้อคือสัก 2-3 ปีที่ผ่านมาถ้าเกิดพูดถึงเรื่องประกันสำหรับทุกคนเนี่ยคือคนก็มองว่าเนี่ยมันเป็นพันธกิจเลยต้องทำนะให้เข้าถึงกับทุกคนได้แต่มาถึงวันนี้เนี่ยสิ่งที่คุณมองไปถึงอนาคตด้วยเนี่ยมันก็กลายเป็นเรื่องของก็เป็นเหตุผลคือมันก็เป็นเหตุเป็นผลนะคะที่ธุรกิจต้องคิดนะมันเป็นโอกาสนะคะที่คุณจะมาคิดแล้วก็เข้าไปสู่ตลาดนี้คือผมก็อยู่ในธุรกิจประกันมานานมากแล้วนะฮะแล้วก็ล่าสุดเนี่ยผมก็มาศึกษาเรื่องเทคโนโลยีเราจะเห็นเลยนะคะว่า InsurTech เนี่ยมันมีโอกาสนะที่จะเชื่อมสะพานนะแล้วก็ยกระดับชีวิตของผู้คนได้ถ้าพูดถึงประเด็นของว่ามันจะช่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้คนได้ยังไงเนี่ยผมคิดว่าส่วนใหญ่แล้วนะประกันเนี่ยมันก็เป็นเหมือนสินค้าที่ซื้อแล้วสบายใจนั่นแหละคือแบบนี้มันก็พูดถูกแหละนะแต่มันก็เป็นอะไรที่พาสซีฟนะคะหรือทำงานเป็นในเชิงรับอ่ะคือหลักๆคือเราอยากจะเปลี่ยนพฤติกรรมคนมากกว่าถ้าเกิดว่าเราต้องพูดถึงเรื่องการเยียวยาอะไรแบบนี้นะคะแต่คนทั่วไปเนี่ยเข้าสู่การทำงานเนี่ยมันการประกันมันก็เปลี่ยนชีวิตคนนะคะทำให้ชีวิตคนมันดีขึ้นเนาะทำให้เขามีความมั่นใจในการทำงานมากขึ้นหรือใช้ชีวิตมากขึ้นอันนี้เนี่ยมันเป็นพันธกิจสำคัญนะซึ่งเราเนี่ยมันทำได้แล้วก็ที่สำคัญคือตอนนี้ธุรกิจนะมันก็เดินไปกับสังคมด้วยนะประมาณนั้นไปเดินไปด้วยกันนั่นแหละผมขอเล่าเรื่องนิดนึงแล้วกันนะฮะจากประสบการณ์คือผมโตในออสเตรเลียนะฮะแล้วก็ย้ายไปฮ่องกงนะฮะไปทำงานมา15 ปีละที่ฮ่องกงก็เหมือนสิงคโปร์อ่ะทุกคนนะคะทุกบริษัทเลยนะก็จะมีแม่บ้านนั่นแหละคอยดูแลลูกนู่นนี่นั่นที่ไทยเนี่ยก็ธรรมดานะคะใครๆก็เหมือนมีแม่บ้านเนาะคือหลายบ้านก็ไปเนาะก็จะมีผู้ช่วยนั่นแหละนะฮะทีนี้แม่บ้านที่สิงคโปร์หรือฮ่องกงเนี่ยก็จะเป็นคนฟิลิปปินส์บังกลาเทศอะไรแบบนี้นะฮะ 2-3 ปีที่แล้วเนี่ยก่อนโควิดเนี่ยผมเห็นก็ข่าวนะ
ตอนที่แม่บ้านเนี่ยเป็นมะเร็งแล้วก็โดนไล่ออกนะฮะทีนี้มันเป็นเรื่องใหญ่เลยแปลว่าอะไรนะคืออย่างที่ท่านบอกเลยนะคะแม่บ้านเนี่ยเวลามาจากฟิลิปปินส์หรืออินโดอ่ะเขาก็เป็นคนที่จ่ายตังค์หรือเลี้ยงคนทั้งบ้านเลยที่บ้านเขาอะส่งเงินกลับบ้านอะซึ่งคนที่บ้านเขายากจนนะฮะคือเงินในสิงคโปร์ฮ่องกงเนี่ยในกรุงเทพก็ตามเนี่ยมันเยอะมากนะคะสำหรับประเทศเขาทีนี้สมมติตกงานทำไงอะมีโรคหรือป่วยอะไรก็แล้วแต่หรือมีอะไรเหตุการณ์ใดๆเกิดขึ้นตกงานเนี่ยปุ๊บสูญเสียทุกอย่างนะฮะถึงตอนนั้นเนี่ยผมก็ทำงานแล้วผมก็ตั้งคำถามนะว่าทำยังไงให้มันซื้อง่ายนะฮะง่ายมากเลยคือสมมุติ 1% ของเงินเดือนน่ะก็คือเหมือนทำให้ค่าประกันเบี้ยประกันน่ะต่ำๆนะฮะทำให้มันใช้ได้นะคือเขามีเงินต้องส่งกลับไปที่ครอบครัวอยู่แล้วนะฮะมันสิ่งบริษัทประกันต้องคำนึงสิ่งเหล่านี้ด้วยคือทุกคนที่ไม่ค่อยเรียกว่าเป็นฐานรายได้ต่ำนะคะเขาก็ต้องมีคุณภาพชีวิตที่ดีโดยเฉพาะที่เขาต้องเลี้ยงผู้คนเลี้ยงคนทั้งบ้านเขาทำยังไงให้มันราคามันจับต้องได้สำหรับคนเหล่านี้ด้วยกลุ่มนี้นะคะอีกประเด็นหนึ่งนะคะอีกอย่างหนึ่งก็คือมันเป็นเส้นทางนะคะของสินค้าของคือเราพูดถึงเรื่องรายได้แล้วกันนะคะการเปลี่ยนแปลงที่คุณเห็นก็คือตอนนี้ลูกค้านะคาดหวังมากขึ้นคือพวกเราบริษัทประกันเนี่ยต้องออกแบบสินค้าใหม่ๆขึ้นมานะฮะความคาดหวังของผู้บริโภคนะคะมันเปลี่ยนเยอะมากๆมหาศาลนะตั้งหลังโควิดเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เป็นเทรนด์ก็คือว่าประกันเนี่ยคือลูกค้านะฮะก็เริ่มเห็นฟีเจอร์มากกว่า Product เอางี้ดีกว่าผมขออธิบายลึกๆนะฮะคือทุกคนช่วงเนี้ยนะครับเขาพึ่งพาดิจิตอลมากเลยนะแล้วก็โดยเฉพาะเมืองไทยสิงคโปร์ฮ่องกงเนี่ยเห็นชัดมากๆมันมีระบบ 2-3 ระบบหลักๆนะคะที่แบบถือคนมหาศาลอะไรอย่างเช่น e-banking shopping นู่นนี่นั่นเยอะเลยนะทีนี้ด้วยธรรมชาติมันเป็นอย่างเงี้ยการทำงานประกันเนี่ยส่วนใหญ่เป็น10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นกิจกรรมเยอะแยะมากมายคือคุณต้องตัดสินใจว่าคุณจะซื้อแล้วคุณก็โทรหาเอเจนต์โบรกเกอร์คนกลางอะฮะแล้วคุณก็ซื้อผ่านอย่างนั้นและนี่คือเป็นตลาดนะฮะมันเป็นเส้นทางที่เปลี่ยนไปคือมันตอนนี้ไม่มีคนตื่นมาแล้วโอเคฉันจะซื้อประกันแล้วแหละส่วนใหญ่ประกันเนี่ยผมคงเห็นด้วยนะฮะมันเปลี่ยนไปเลยตอนเนี้ยมันเป็นสิ่งที่คุณไม่ค่อยอยากซื้ออะคือคนทั่วไปไม่ได้ตามเพจประกันนะฮะไม่มีใครสนใจเพจประกันน่ะมันเป็นสินค้าที่ถ้าเกิดคุณจำเป็นต้องซื้ออยู่ดีก็ซื้ออย่างเงี้ยนะฮะแต่กลายเป็นว่าคนที่แบบป่วยแล้วมาซื้อทีหลังอย่างเงี้ยมันส่วนใหญ่คุณซื้อก่อนที่คุณจะต้องการเอาไว้เผื่อเวลาคุณป่วยคุณถึงจะมีนะฮะมันเป็นสินค้าที่แตกต่างจากสินค้าทั่วๆไปนะคะสินค้าประกันเนี่ยเวลาที่คนคาดหวังในชีวิตทั่วไปและชีวิตประจำวันเขาเปลี่ยนสังคมเปลี่ยนอะไรเปลี่ยนอย่างเงี้ยความคาดหวังของผู้คนเนี่ยก็เปลี่ยนไปด้วยความคาดหวังของบริษัทประกันก็เปลี่ยนนะฮะคือส่วนใหญ่บริษัทประกันก็ขายอะไรที่มันเป็นระยะยาวแบบเก่าๆนะคะซึ่งมันค่อนข้างจะแบบไม่ตรงกับความต้องการของคนปัจจุบันแล้วผมมาทำงานกับ Grab มาหลายปีมากเราออกแบบสินค้านะฮะออกแบบกรมธรรม์นะฮะซึ่งสำหรับคนขับ Grab โดยเฉพาะเลยอยู่ในแอปนะฮะคือมันก็เหมือนกับว่าออกแบบให้เขาลงทะเบียนแล้วเวลาเขาขับรถไปรับคนอย่างเงี้ยสมมุติ300 บาทอย่างเงี้ยมันก็จะออกแบบให้นะคะว่าหัก10 บาท10 บาทนี่กลายเป็นไปฝากเป็นเงินซื้อประกันเป็นเบี้ยประกันอย่างเงี้ยอันนี้คือทุกวันนะที่คุณทำได้คือเหมือนเป็นฟีเจอร์อะฮะที่แทรกไปในชีวิตประจำวันแล้วให้บริษัทประกันเนี่ยช่วยคุณสร้างพอร์ตประกันคุณออกไหมฮะคือทำมันเป็นแบบนี้มันช่วยพัฒนาการทำงานไปคือผมก็แค่หวังว่ามันจะขยายไปกลุ่มใหญ่ได้นะคะแต่ในระบบ Grab เนี่ยไอ้ที่เราทดลองทำเราพบว่าการสอดแทรกเหล่านี้นะคะเข้าไปสู่ในสิ่งที่เขาทำในชีวิตประจำวันเนี่ยคือมันจะง่ายขึ้นนะคะเขาตื่นมาแล้วเขาก็โอเคผมอยากซื้อประกันละคือมันไม่ใช่แค่ว่าต้องซื้อทีละแพงๆแล้วโทรหาเอเจนต์หาโบรกเกอร์อะไรแบบนั้นไม่ใช่นะคะมาถึงตอนนั้นเนี่ยถ้าเป็นแบบเก่าๆเนี่ยมันกลายเป็นว่าคุณต้องจ่ายเป็นก้อนเบ้อเร่อเลยทุกเดือนน่ะแล้วคุณก็ไม่อยากจ่ายอ่ะนึกออกไหมฮะแต่ผมซื้อแบบ10 บาททุกครั้งที่คุณขับรถอะไรอย่างเงี้ยนี่คือกระบวนการที่ผมมองว่ามันไม่ใช่แค่กับผมเท่านั้นนะคะกับทุกคนเลยที่เป็นบริษัทประกันหรือว่าเป็นเทคหรืออะไรอย่างเงี้ยเงินงานในมือเราคือเราต้องคิดใหม่ทำใหม่ฮะกับสินค้าของเราจะทำยังไงให้มันเข้าถึงง่าย
แล้วก็ทำให้มันเข้ากับบริบทของลูกค้าเราละกันนะฮะขอบคุณนะฮะทีนี้นะฮะก็เหมือนกับว่าบริษัทประกันเนี่ยคือเหมือนกับการลอนช์โปรดักต์การนู่นการนี่ทำอะไรใหม่ๆนะแล้วเราจะทำยังไงนะฮะจะแก้ปัญหาความท้าทายที่เกิดขึ้นคือเดี๋ยวผมตอบคำถาม2วิธีแล้วกันอย่างแรกนะคะคือบริษัทผมเนี่ยทำหลายแพลตฟอร์มนะฮะทำเพื่อจะดิจิทัลคือทำให้กระบวนการเนี่ยมันเร็วขึ้นดิจิตอลมากขึ้นนะหลายๆปีที่ผ่านมานะฮะคือพวกเราเนี่ยชื่อ Convert Go นะคะทำงานกับหลายเอเจนต์พูดถึงเอเจนต์นะคะของ AI ละกันนะก็เหมือนที่คุณปีเตอร์บอกเนี่ยคนมันไม่ค่อยคิดถึงประกันหรอกฮะแต่ละวันเนี่ยตื่นเช้ามาคุณไม่ค่อยนึกถึงถึงคุณการศึกษาสูงคุณก็ไม่คิดนะหรือว่าไหนที่คุณต้องการประกันขึ้นมาต้องใช้จริงๆคุณก็ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่คุณก็ต้องมานั่งอ่านอยู่ดีมันก็เลยมีโบรกเกอร์นะมีคนมาคอยอธิบายให้คุณฟังมาขายแล้วต้องให้การศึกษาให้ความรู้คุณด้วยนะคนทั่วไปจะได้เข้าใจง่ายใช่ไหมฮะทีนี้ในตลาดกว้างๆเนี่ยสำหรับคนที่รายได้ต่ำนะฮะมันเหมือนกับรายได้มันน้อยมันคือคนไม่ค่อยอยากอธิบายคือมานั่งอธิบายเยอะแต่เงินได้กลับมาน้อยอะไรมันไม่คุ้มนะฮะทีนี้ต่อมาเราก็ใช้วิธีดิจิตอลนะเอาดิจิตอลเนี่ยส่งเข้าไปนะส่งข้อมูลไปส่งเป็น YouTube ไปทำให้ความรู้คนทีเนี้ยแต่คนมันไม่นั่งดูทุกวันนะฮะคือต้องจำเป็นต้องเหมือนมานั่งเรียนรู้มันไม่ได้ง่ายนะฮะนี่คือวิธีการที่ AI เนี่ยเข้ามาแทนที่กับผมเนี่ยนะฮะแนวคิดของ AI หรือ Gen AI เนี่ยมันคือเปลี่ยนเลยนะคะที่โลกจะได้เรียนรู้ไม่ใช่แค่เรื่องประกันนะทุกอย่างด้วยเพราะ AI เนี่ยจะให้ข้อมูลคุณในแบบที่คุณต้องการเมื่อไหร่ก็ได้เวลาไหนอะไรก็แล้วแต่ตามใจคุณเลยนะผมเชื่อว่า AI เนี่ยช่วยคุณได้เยอะมากๆนะฮะยกระดับเลยยกระดับการศึกษาแล้วก็ที่คุณต้องการสุดท้ายประกันเนี่ยทุกคนซื้อได้เดี๋ยวผมขอเพิ่ม AI นิดนึงนะฮะวิธีการที่มันเนี่ยมันก็จะคุณอธิบายว่ามัน impact ได้ยังไงฮะคือหลักๆนะคือ AI เนี่ยมันกลายเป็นว่าเหมือนเป็นพายุหมุนเข้ามาในทุกวงการนะฮะทั้งธนาคารอะไรก็กระทบกันหมดเลยนะ Impact ใหญ่สุดนะคะกับวันนี้เนี่ยกฎหมายเนี่ยมันยังตามไม่ทันนะคือจริงๆก็เป็นอย่างนั้นเลยนะเพราะว่ากฎหมายหรือการควบคุมเนี่ยคุณต้องเข้าใจมันอย่าง 100% ก่อนแต่ความเปลี่ยนแปลงมันเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วมากๆเลยนะฮะคือคุณกับผมมานั่งมองหน้ากันอยู่ตรงนี้ทุกวันน่ะผมใช้ AI เกือบทุกวันน่ะแล้วทำให้มันวางแผนมีตติ้งวางแผนประชุมอะไรอย่างเงี้ยทำอะไรผมก็ถาม AI หมดนะฮะคือผมก็ถามนะว่าสมมติ AI มันแนะนำอะไรผมก็ถามอันไหนถูกกว่าแพงกว่าการตัดสินใจเนี่ยผมอิง AI ทำให้มันมาช่วยสนับสนุนการตัดสินใจของเราแต่ถึงเวลามานั่งคิดเรื่องประกันเนี่ยคุณก็นึกออกว่าประกันเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรที่ personalize หรือเฉพาะเจาะจงกับคุณนะคะมันก็เลยมีช่องว่างอยู่คือมันก็มีอยู่นะคือผมเชื่อว่ามันก็มีมานานแล้วแหละไอ้ช่องเนี้ยแต่ว่าวันนี้ AI มัน impact พวกเรานะฮะคือมันมีแง่ดีนะคะในระดับบุคคลเนี่ยมันทำให้ทำงานได้ดีขึ้นใช่ไหมไวขึ้นแต่ด้านลบคืออะไรนะมันก็มีความไม่แน่นอนนะทำยังไงให้เราจะตั้งกฎหมายได้ทุกอย่างเวลามันเข้มแข็งแกร่งขึ้นมาเนี่ยเราจะมาโทษ AI หรอหรือมีปัญหาใช่ไหมฮะอย่างเงี้ยอีกอันนึงที่สำคัญคือกับโลกของประกันเนี่ยผมว่าเราจะปกป้องคุ้มครองผู้บริโภคยังไงนะจะมั่นใจได้หรอว่าโอเค AI มันออกมาปุ๊บเนี่ยมันทำได้แล้วมันมีวิธีไหนที่มันผลักมันขายแล้วมันขายแบบมีจรรยาบรรณแล้วมันเข้ากับบริบทลูกค้าเนี่ยนะฮะคือผมคิดว่า impact ที่มันเกิดขึ้นนะที่เราคุยกันเนี่ยก็คือว่าการตั้งกฎหมายและการควบคุม AI เนี่ยเราจะได้มานั่งคิดว่าคือ AI มันต้องมีความรับผิดชอบด้วยนะคะไม่ใช่ AI เฉยๆอย่างนี้แล้วกันขอถามก็คือกรอบการทำงานของคุณคืออะไรนะเวลาที่คุณพัฒนา product ขึ้นมาคือตอบรับกับดีมานด์แล้วคุณต้องเข้าใจตลาดอะไรอย่างเงี้ยฮะคือคุณเป็นฝั่งคุณเป็นฝั่งบริษัทคุยก่อนแล้วกันนะฮะโอเคคือผมว่ามองในฝั่งเอกชนนะฮะคือผมก็หลายๆประเทศเนี่ยคือมันก็ค่อนข้างจะ cover มองประชากรทั้งหมดแล้วกันนะฮะพูดถึง 30-70% เนี่ยหลายๆปีต่อมาเราก็เริ่มคิดนะฮะว่าคือมันมีความเปลี่ยนแปลงเรื่อง mass insurance นะพยายาม 30% ที่70ไป80อย่างเงี้ยนะฮะท็อปเทียร์เนี่ยคือเป็นพวกที่แบบว่าเขาซื้ออยู่แล้วเขาดูแลตัวเองอยู่แล้วนะฮะ
หรือเราก็พยายามจะพูดกับสังคมนะว่าคือบางคนเนี่ยไม่ได้แคร์เรื่องประกันเลยนะฮะมันก็เป็นส่วนที่รัฐบาลต้องมาควบคุมดูแลทีนี้พูดถึงในมุมมองอย่างเงี้ยมันมีช่วงที่เราบอกว่าลูกค้าเนี่ยอาจจะไม่รู้ตัวเองต้องการอะไรด้วยซ้ำนะเนี่ยเป็นกรณีเลยที่เราต้องทำให้ Product เราอะตอบรับกับความต้องการของลูกค้าหรือบางทีลูกค้าไม่รู้ตัวเองด้วยซ้ำว่าเขาอยากได้อะไรคือหลักๆนะฮะปกติแล้วบริษัทเนี่ยถ้าเป็นทำงานก็ทำงานมาตลอดแบบเก่านะส่วนใหญ่เนี่ยตลาดที่มันสินค้าอยู่เนี่ยคือบางทีคุณขายแบบวอลลุ่มนะแต่ไม่ได้ยั่งยืนอะไรเงี้ยทีนี้พอดูสินค้าใหม่ๆการพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆขึ้นมาหรือกรมธรรม์ใหม่ๆเราดูในสังคมองค์รวมนะฮะว่าตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นแล้วมันมีอะไรอยู่แล้วนะยกตัวอย่างเช่นเวลาที่คมนาคมหรือแท็กซี่อย่างเงี้ยระบบมันเปลี่ยนไปเนี่ยพูดถึง Grab อย่างเงี้ยคือเราเห็นว่าโอเคมันมีฟีเจอร์ใหม่ขึ้นมามีคนใหม่ๆขึ้นมามีลูกค้าใหม่ๆขึ้นมาทุกครั้งที่มันมีการ disrupt ในอุตสาหกรรมอ่ะมันจะมีความเสี่ยงเพิ่มนะเสี่ยงใหม่ๆแล้วพวกเราอยู่ในความเสี่ยงนะฮะเราเห็นความเสี่ยงเราก็เคตายแล้วมันมีโอกาสนะอย่างเงี้ยมีวิธีคิดของเรานี่คือวิธีคิดนะฮะในการพัฒนา product ของเราขึ้นมาคือวิธีการที่เทคโนโลยีพัฒนาไปนะฮะเวลาที่เราอยู่ในระบบเก่าๆคิดแบบเก่าๆไม่ว่าจะเป็นเรื่อง property หรืออะไรต่างๆเนี่ยคุณก็จะติดอยู่กับสิ่งเก่าๆอ่ะตอนเนี้ยเรามาสู่สิ่งใหม่ๆนะฮะคือที่ผม cover เนี่ยคือที่ผมเล่ามาก็คือว่านี่คือโลกใหม่นะคุณต้องคิดใหม่นะฮะคือผมคงบอกเป๊ะๆไม่ได้ว่าเราจะพัฒนา product นะฮะแต่ผมจะบอกว่าเราต้องคิดใหม่ทำใหม่ฮะคือเวลาเราพูดว่าเราพยายามที่จะขายประกันให้กับคนที่ไม่ค่อยซื้อประกันเนี่ยมันก็ต้องหมายถึงว่ารวมทุกคนนะคือเขาก็มีคอนดิชันของเขามีเงื่อนไขของเขาแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยเขาคือทุกคนเนี่ยก็อยากให้คนที่ซื้อมีสุขภาพดีถูกไหมฮะคือเราจะได้ทำกำไรเนาะแต่คนที่ต้องการประกันน่ะมักจะกลายเป็นคนที่ไม่ค่อยซื้อเท่าไหร่นะคือเขาอยากได้ประกันกรมธรรม์แบบนั้นแบบนี้แต่เขาก็อยากได้ไลฟ์สไตล์โปรแกรมที่จะช่วยเขาสุขภาพดีอย่างเงี้ยคืออาจจะเรื่องกินเรื่องออกกำลังกายทำให้สุขภาพดีตลอดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะอันนี้คือเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่เรียกว่าเป็นภาคส่วนที่ยังไม่ค่อยสนใจประกันเท่าไหร่อันนี้ฮะเทคโนโลยีจะทำให้เขาเนี่ยเข้าถึงประกันได้มากขึ้นนะฮะอีกอันนึงนะคะที่จะใช้วัดผลกระบวนการของวัดผลเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมเรื่องของการวัดผลการประกันอันนี้น่าจะวัดผลได้ตรงไปตรงมานะคะเป็นอย่างเดียวที่ผมนึกได้ก็คือว่าถ้าคิดถึงเรื่อง Insurance for All หรือประกันเพื่อทุกคนนะฮะส่วนตัวเนี่ยผมมองว่านิยามของประกันเพื่อทุกคนเนี่ยเราต้องคิดถึงว่าคนเบี้ยประกันเนี่ยมันเท่าไหร่ coverage นะฮะการคุ้มครองประกันเนี่ยมันเท่าไหร่อันนี้คือวัดผลตรงไปตรงมาเลยสิ่งที่จำเป็นคือเราตั้งคำถามกันว่าเราให้ทุกคนมาซื้อประกันได้ไหมเมื่อไหร่ที่เขาจ่าย10 บาทมาซื้อเนี่ยแสดงว่ามันก็ดีกว่าไม่ซื้อเลยอะฮะจ่ายเทีย10 บาทก็ไม่เป็นไรก็ดีแล้วเนี่ยแบบผมเนี่ยตรงไปตรงมานะฮะผมก็จะนับเรื่องจำนวนคนที่เข้ามาเลยง่ายๆคือผมเนี่ยมาจากฝั่งประกันนะคือแกปช่องว่างเนี่ยมันห่างนะฮะเราต้องดูสถิตินะฮะว่าส่วนใหญ่เนี่ยมันอ้างอิงกับ GDP หรืออะไรแบบนี้ด้วยคือถ้าเกิดมันมีคือ mass affluence นะฮะคือบางทีมันอาจจะไม่ make sense ก็ได้นะคือเราต้องดูว่ากี่คนน่ะนับเป็นจำนวนคนเลยนะคะที่เข้ามาในผลนี้นับง่ายๆตรงไปตรงมาเลยต่อไปนะคุยเรื่องระบบนิเวศต่อสู่อนาคตด้วยนะคำถามของผมก็คือการทำงานระหว่างอุตสาหกรรมประกันกับเทคโนโลยีเนี่ยมันถือว่าทำให้คนเข้าถึงประกันได้มากขึ้นถูกไหมฮะใช่ไหมผมพูดถูกไหมผมยกตัวอย่างแล้วกันนะฮะคือผมมองว่าตรงนี้เนี่ยในการพัฒนานะฮะคือมันก็จะทำให้คนเข้าถึงประกันได้มากขึ้นหลักๆของมันนะฮะคือเรามักจะพูดถึงบริษัทประกันกับลูกค้าเนาะแต่เวลาคิดถึงดิจิทัลเนี่ยจะพูดถึงบริษัทประกันกับลูกค้าโดยตรงเลยนะฮะทีนี้ระบบการสร้างพาร์ทเนอร์ขึ้นมาในตลาดก็สำคัญนะอันนี้คือที่ลูกค้าเนี่ยเขา
เราจะได้รู้นะว่าแต่ละวันเขาทำอะไรบ้างเวลาที่เรารู้กิจกรรมต่างๆที่เขาทำในแพลตฟอร์มยกตัวอย่างเช่นในแชทนะฮะในเวียดนามเนี่ยทำงานกับ Helper App นะฮะมันมีบริษัทที่ทำแอป Helper คืออันนี้นะคะเป็นเหมือนเป็นแอปหางานนะสำหรับคนทำงานที่เป็นแม่บ้านหรือเป็นผู้ช่วยอะไรเงี้ยเขาก็ออกแบบนะฮะว่าจะซื้อประกันกี่บาทอะไรอย่างเงี้ยมันเข้าถึงง่ายฮะแล้วธุรกิจแบบเนี้ยมันเป็นแพลตฟอร์มมันเป็นระบบนิเวศที่คุณสร้างขึ้นมาทำให้ว่าคือจริงๆแล้วอ่ะพวกแม่บ้านอะไรเขาไม่ค่อยโทรหาบริษัทประกันนะฮะแต่เขาก็จะใช้แอปแบบเนี้ยกดแล้วก็จ่ายไอ้แบบเนี้ยคือนี่คือเหตุนะคะว่าทำไมในอดีตเนี่ยคุณไม่ได้ลูกค้าไงคะเพราะมันต้องผ่านตัวกลางที่เรียกว่าโบรกเกอร์หรือคนขายประกันแต่ตอนนี้เรามีแพลตฟอร์มแบบนี้แล้วเป็นแอปเป็น AI อะไรต่างๆเดี๋ยวผมขอไปต่อนะฮะผมเชื่อว่าถ้าเรามีพาร์ทเนอร์เนี่ยมันก็ดีนะยอดเยี่ยมนะผมเชื่อว่าในเวลาอันสั้นเนี่ยในอนาคตตอนนี้คนก็ใช้ ChatGPT แล้วนะฮะClaude DeepSeek อะไรแบบนี้ฝั่งเทคนะแต่หลายๆอย่างก็คือคนเนี่ยอายุน้อยๆนะฮะเขาก็ชอบที่จะคือคนไม่ค่อยเข้าเว็บแล้วฮะไม่ไปแอปแล้วด้วยซ้ำวิธีการที่เขาคุยเนี่ยก็คุยกับโปรแกรม AI แอป AI เหล่านี้เนี่ยคือแต่บางทีมันกว้างไปข้อมูลมันเยอะไปนะฮะแล้วบริษัทประกันเนี่ยถ้าจะทำแบบแนว InsurTech ก็คือว่าควรจะให้ผมอยากจะบอกว่าคือทำให้เป็น API หรือ MCPทำให้ไปสู่ Public LM นะฮะคือคนพวกนี้มันจะเป็นเรียกว่าเป็น portal สู่โลกนี้เลยอันนี้นะคะคือการเป็นพาร์ทเนอร์ของฝั่งเทคโนโลยีมันต้องมีอะไรแบบนี้นะคะเป็นตัวเชื่อมนะกับ LM ด้วยคำถามที่2นะฮะคือเล่าไกด์ไลน์ให้ฟังนะฮะกับคือบอกได้ไหมคะว่าฝั่งเทคกับฝั่งบริษัทประกันเนี่ยจะทำยังไงให้กรมธรรม์หรือสินค้าของคุณเนี่ยถูกลงแล้วก็เข้าถึงง่ายราคาจับต้องได้สำหรับคนทั่วไปได้บ้างแล้วกันนะคะคำถามคือผมคิดว่าในโลกทุกวันนี้เราก็คือกับบริษัททั้งเก่าทั้งใหม่นะฮะมันก็ต้องปรับสู่เทคโนโลยีนะแต่เราก็ต้องทำงานตามฐานความเป็นจริงอ่ะคือบริษัทประกันไม่สามารถจะเป็น Microsoft หรือเป็นบริษัทเทคได้นะฮะแต่สิ่งที่เราทำได้ก็คือเราหาพาร์ทเนอร์ดีได้นะฮะเราจะหาพาร์ทเนอร์ดีๆได้ยังไงที่จะไปกับเราทีนี้ในฐานะโลกของประกันน่ะเราต้องหากลยุทธ์นะคุณจะซื้อหรือคุณจะออกแบบหรือคุณจะยืมอะไรเงี้ยฮะจากฝั่งเทคและเทคพาร์ทเนอร์ที่เข้ามาทำกับเราอ่ะเขาซัพพอร์ตเราแค่ไหนในเส้นทางเพราะอันเนี้ยอย่างที่ผมบอกเลยว่าอันนี้เป็นตลาดที่ศักยภาพสูงมากนะคือผมเป็นพนักงานประกันมา20กว่าปีแล้วนะฮะคือคุณไม่สามารถแนะนำผลิตภัณฑ์ใหม่พรุ่งนี้แล้วให้มันสำเร็จได้เลยคือมันใช้เวลาครับในการขายในการแบบเชิญชวนลูกค้าโฆษณาอะไรอย่างเงี้ยคุณต้องมีบริษัท Tech Provider ที่ support คุณแล้วจูงมือคุณไปในเส้นทางนี้ได้นะฮะและการทำงานในการหาพาร์ทเนอร์ดีๆเนี่ยมันก็ต้องใช้เวลาคือทั้งฝั่งเทคเองนะมันเป็นพาร์ทเนอร์เป็นระบบนิเวศแบบเนี้ยคือผมคิดว่าคุณต้องหาคนที่มีจุดประสงค์เดียวกับคุณน่ะเช่นถ้าเกิดว่าคุณใช้หลัก Insurance for all นะสำหรับทุกคนเนี่ยไม่งั้นถ้าเกิดว่าเขาแค่อยากได้ตังค์เราก็ไปอะไรอย่างเงี้ยมันยากเลยนะแม้กระทั่งถ้าคุณทำได้อะกลายเป็นว่าคุณทำช่องทางแล้วกลายเป็นว่าไม่ได้คำตอบแบบที่ต้องการอย่างนี้นะฮะต้องหาพาร์ทเนอร์ที่คิดเหมือนคุณนะถ้าคิดถึงบริษัทประกันเนี่ยคุณจะหาพาร์ทเนอร์ที่ดีได้ยังไงแล้วความสัมพันธ์กับพาร์ทเนอร์คุณจะเป็นยังไงอย่างเงี้ยนะฮะต้องหาดีๆคือผมเห็นด้วยสุดๆเลยนะวันที่คุณเล่าเนี่ยเดี๋ยวผมขอเพิ่มอีกมุมมองแล้วกันนะฮะเราพูดถึงคำว่าราคาจับต้องได้อะคำหนึ่งที่ผมจะอธิบายก็คือปัญหาใหญ่ที่สุดนะฮะก็คือเวลาที่คุณมีสินค้ามามีกรมธรรม์มาเนี่ยเราก็รู้นะคะว่าอย่างเช่นในอาเซียนโดยเฉพาะเมืองไทยเนี่ยในฝั่งตอนเคลมเนี่ยมันมีพฤติกรรมการเคลมแบบปลอมๆเยอะแยะไม่ว่าจะเป็นฝั่งโรงพยาบาลเทคโนโลยีตอนนี้ก็เริ่มจะมาช่วยแล้วนะเพื่อจะแบบจับเท็จอะไรต่างๆทำให้มันแบบราคาถูกลงแต่ในฝั่งคอมมิชชั่นนะฮะมันแล้วแต่ว่าคุณขายทางไหนบ้างนะฮะมันมีสิ่งแปลกๆที่เกิดขึ้นมากมายทำให้เกิดขึ้นแบบทำให้ศักยภาพ
เสียคุณภาพแย่ไม่ได้เพิ่มมูลค่าไม่ได้เพิ่มคุณค่าคือกับใครเลยด้วยซ้ำเทคโนโลยีตอนนี้นะฮะมันช่วยพัฒนาขึ้นมาจากใหม่คอยแก้ปัญหาเหล่านี้แก้ปัญหาของรูรั่วที่มันรั่วไหลออกไปให้ประโยชน์กลับไปสู่ผู้ใช้มากขึ้นสู่ลูกค้ามากขึ้นให้โปร่งใสกับทุกคนมากขึ้นนะผมว่าเทคโนโลยีเนี่ยมันจำเป็นมากที่จะช่วยสิ่งเหล่านี้ได้ So last question. So let's share some vision. คำถามสุดท้ายนะครับคิดว่าถ้ามองไป 2030 เนี่ย Inclusive Insurance จะเป็นยังไงครับก็โอ้โหวาดภาพคงยากเลยนะครับเพราะว่าความเปลี่ยนแปลงมันจะเร็วมากนะครับแต่อย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้นะครับตัวที่จะแตกต่างไปก็คือสถาบันทางด้านการเงินก็จะยังถูกกำกับดูแลอยู่ซึ่งเราก็อาจจะต้องเดินทางด้วยความระมัดระวังเล็กน้อยแต่ว่าการจะไปจุดนั้นได้เนี่ยผมว่ามันต้องเป็นเคสทางธุรกิจนี่แหละครับที่ทำให้ผู้บริโภคไม่ว่าจะอยู่ในเปอร์เซ็นต์ไทไหนของประเทศนะครับมีความสามารถและมีอิสระในการจะทำประกันได้ในบริบทของตัวเองครับก็เห็นด้วยเลยครับก็น่าจะดีนะครับถ้าทุกๆคนในสังคมนะครับเขามีประกันในรูปแบบหนึ่งเป็นเซฟตี้เน็ตสำหรับตัวเองแล้วก็ครอบครัวของตัวเองครับหลักๆก็คือหลายๆกลุ่มที่ underserved เนี่ยก็อาจจะไม่จำเป็นจะต้องพึ่งพารัฐบาลอยู่เท่านั้นเพราะว่าบางครั้งนี่ก็อาจจะลำบากนะครับถ้าเราสามารถทำแบบนั้นได้ก็ถือเป็นสังคมที่น่าอยู่ไหมครับงั้นขอสุดท้ายทิ้งท้ายก่อนจะลงจากเวทีกันนะครับสำหรับบริษัทประกันอยากจะฝากอะไรให้กับคนที่รับฟังอยู่ครับผมขอสั้นๆแล้วกันนะครับผมคิดว่าโดยวิสัยทัศน์ของ Insurance for All ประกันสำหรับทุกคนเนี่ยเป้าหมายก็คือว่าไม่ใช่แค่ทุกคนซื้อประกันเนาะคือสำหรับผมในใจความหวังของผมเลยก็คือประกันเนี่ยมันเป็นบริการพื้นฐานเหมือนสาธารณะที่การเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตและทุกคนสามารถจะเข้าถึงระบบประกันและสามารถจะทำประกันในรูปแบบที่ตัวเองต้องการได้นี่คือความฝันของผมครับของผมก็น่าจะเป็นฝั่งเทคโนโลยีแล้วกันครับให้บริษัทประกันนะครับที่มี process เยอะต่างๆมากมายสามารถจะใช้เทคโนโลยีหรือ AI ในการจะทำให้กระบวนการมันง่ายขึ้นครับเพื่อจะให้เหลือเวลามากขึ้นจะได้มาโฟกัสกับเรื่องของการดีไซน์ผลิตภัณฑ์ให้ทุกคนเข้าถึงได้จริงๆอะไรที่มาสร้างคุณค่าได้จริงๆครับขอบพระคุณมากครับทั้งสองท่านที่มานำเสนอในวันนี้ครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ